ของเที่ยวบินนี้ด้วยนะคะและก็ความปลอดภัยของฟังกรุณาท่านผู้โดยสารยังคงนั่งประจำที่และรัดเข็มขัดที่นั่งสะกดสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดสลับก่อนลงจากเครื่องโปรดตรวจสอบเอกสารและสิ่งของท่านรวมทั้งโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะด้วยค่ะสายการบินน้องแอนกับตันเจษดาและน้องแอนทุกคนบนเที่ยวบินนี้ขอขอบคุณที่ท่านไว้วางใจเดินทางกับเราเดินทางครั้งต่อไปโทรหาน้องแอนที่1318หรือติดต่อด้วยเว็บไซต์หน้า .com นะคะน้องแอนทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มขอบคุณเราพบกันใหม่ค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Gram Airport. The local time is 11:30 a.m. For safety reasons, kindly remain seated several fastened until the conference to complete stop. Ensure not to have all your personal belongings with you. On behalf of the gang captain, Jason and on the crew would like to sincerely thank you for flying with us today. For your next trip, please call us 318 to visit our website, thegate.com. The cabin flights, thank you and